รสทุเรียนเหรอคะ อืม งั้นไปกินข้างนอกดีกว่า กินอยู่นี่แล้วไม่เป็นไร ตอนนี้ผมทนกับกลิ่นทุเรียนได้แล้วล่ะ งั้นคุณก็ชิมสัก งั้ คำ น สิ อย่าเลยดีกว่า คุณก็ยังไม่ชอบอยู่ดี ผมก็ต้องไม่ชอบอยู่แล้ว งั้นทำไมคุณถึงทำเค้กทุเรียนล่ะ เพราะคุณชอบยังไงล่ะ ผมได้ยิน หมอจางพูดว่า คุณย้ายมาอยู่แผนกฉุกเฉิน ปรับตัวได้ไหม บอกตามตรงนะ ฉันไม่ค่อยชินเลย 2 วันมานี้ คนไข้ที่ผ่านมือฉันเสียชีวิตไป3 คนแล้ว ยังมีอีกคนนึงเพราะโดนพิษของพาราควดตอนนี้กำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ถึงจะเห็นว่าตอนนี้ไม่เป็นไร บางทีพอถึงพรุ่งนี้เที่ยงแล้วอวัยวะภายในก็จะเริ่มล้มเหลว จากนั้นก็จะปอดอักเสบ ปอดแฟบ ปอดบวม หรือเกิดพังผืดที่ปอด สุดท้ายจะขาดอากาศหายใจตาย ถึงตอนที่ตายคนไข้ ก็ยังมีสติรับรู้อยู่ น่ากลัวไหมล่ะ ไม่มีเคสที่ช่วยชีวิตได้เลยเหรอ มีสิ แต่น้อยมากๆเลยล่ะ หลักๆต้องดูเวลากับปริมาณที่คนไข้กินเข้าไป ถ้าน้อยกว่า 10 มิลลิลิตร และล้างท้องได้ทันเวลา และห้ามเลือดได้ทันเวลา บวกกับความโชคดีของตัวเองนิดหน่อย อาจจะ ก็แค่อาจจะเท่านั้น แต่ก็ยังมีโอกาสรอดได้อยู่ งั้นคนไข้ของคุณในตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่รู้ค่ะ เธอไม่ยอมพูดอะไรเลย ทำไมเธอต้องฆ่าตัวตาย ดื่มไปเท่าไหร่ นานแค่ไหน เธอไม่ยอมพูดอะไรเลย พ่อของเธอก็อธิบายไม่ชัดเจน ถ้าดื่มไปเยอะมากจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องช่วยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ล่ะ ถ้าเกิดเธอดื่มไปแค่นิดเดียว ถ้าจะมีโอกาสช่วยชีวิตล่ะ อายุเธอแค่18เองนะ อายุ18เป็นวัยที่สดใสขนาดนี้ ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ หน้าตาเธอก็น่ารักมากแถมเพิ่งเข้ามหาลัยเอง แล้วก็สวยมาก มนุษยสัมพันธ์ก็ดี ก็แค่ไปกินข้าวกับเพื่อนมื้อเดียว พ่อตกดึกถึงบ้านเธอก็ดื่มยาพิษ คุณว่าเธอทำไปทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทำไมต้องดื่มสิ่งนั้น ถูกล่วงละเมิด อะไรนะ คุณบอกว่าเด็กคนนี้ยังเด็กแล้วก็สวยด้วยเพิ่งขึ้นมหาลัย ไม่เคยมีความรักมาก่อนทำไมแค่ออกไปกินข้าวกลับมาฆ่าตัวตาย อาจเป็นถูกล่วงละเมิดทางเพศเลยทำให้เธอฆ่าตัวตาย เพราะงั้นเธอเลยไม่อยากจะพูด หลิวหลาน หลิวหลานได้ยินหมอพูดไหม หลิวหลานฟังหมอนะ เธอต้องบอกก่อนว่าเธอดื่มไปเท่าไหร่ ครึ่งฝาหรือว่า1 ฝา ถ้าเธอไม่บอกหมอ หมอก็ไม่รู้ว่าต้องใช้ยากับเธอเท่าไหร่ ได้ยินไหมหลิวหลาน หลิวหลาน คุณหมอซ่องคะตี16ไม่ไหวแล้วค่ะไปดูหน่อยนะคะ เธอช่วยดูหลิวหลานหน่อยนะ ฉันคือหมอแผนกฉุกเฉิน ฉันชื่อเซี่ยชู หลิวหลาน เธอฟังฉันให้ดีนะ ฉันรู้นะ ว่าเธอต้องเจอกับเวลาที่สิ้นหวังมาก ถึงได้ตัดสินใจเลือกที่จะทำแบบนี้ ฉันเข้าใจความเจ็บปวดของเธอดี จริงๆนะ แต่สิ่งที่ฉันอยากพูดก็คือ ไม่ว่าร่างกายของเธอ จะถูกทำร้ายอะไรมาก็ตาม แต่ว่าเธอก็ยังคงเป็นเธอ เธอไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดหรือด้อยค่า เพราะความเจ็บปวดเหล่านั้นเลย เหมือนกับ
เหมือนกับแผลในปากของเธอตอนนี้ไง แค่การบาดเจ็บของร่างกาย ส่วนอย่างอื่นไม่มีความหมายใดๆเลยจำไว้นะ เธอไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่สมควรถูกลงโทษก็ไม่ใช่เธอด้วย เธอไม่ได้ทำอะไรผิดสักนิดเดียว หลิวราน เธอได้ยินไหม เธอไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันไม่ได้ทำผิด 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 หมอคะฉันขอร้องล่ะ ช่วยฉันทีนะคะ ฉันอยากเข้ามหาลัยฉันยังอยากเข้ามหาลัย ไม่ต้องกลัวนะ ไม่เป็นไรหรอก แต่เธอต้องบอกฉันว่าเธอดื่มไปเท่าไหร่ ฉัน ญาติของหลิวหลานคะ ผมอยู่ครับ คุณหมอ ลูกสาวผมเป็นยังไงบ้างครับ รีบไปจ่ายเงินเถอะค่ะ โอ้ได้ครับได้ เดี๋ยวทางโน้นค่ะ อ๋อครับครับผมไปแล้วนะครับ คุณพูดถูกแล้วค่ะ เธอ ยอมบอกแล้วค่ะ ดื่มไปเท่าไหร่ เธอไม่ได้ดื่มเข้าไป เพียงแค่อมอยู่ในปากแป๊บเดียว พอรับกลิ่นนั้นไม่ไหวเธอก็เลยคายทิ้งออกไปหมดเลย แล้วยังช่วยได้อยู่ไหม ความน่ากลัวของพาราควอดอยู่ที่ว่าต่อให้ไม่ได้กลืนเข้าไป แต่ก็ยังซึมเข้ากระแสเลือด ผ่านทางผิวหนังได้ จับกับโปรตีนในเลือดได้ งั้นก็คือ คุณหมอครับ คุณหมอครับผมจ่ายแล้วครับ ดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะยากมาก แต่เราก็กำหนดแผนการรักษาเอาไว้ ขั้นแรกยังคงต้องใช้ยาก่อนกำซาบเลือดต่อไป หลังจากนั้นอีก1 วัน 3 วัน 7 วัน 14 วัน 21 วันล้วนเป็นช่วงสำคัญมากในขั้นตอนการรักษา รวมทั้งCTซวงอก ตรวจเลือดและปัสสาวะ ทุกช่วงเวลาจะต้องตรวจอย่างครบวงจร เพื่อจะได้เฝ้ารักษาร่างกายของคนไข้ตลอด ผ่าน1 วันต้องดูอีก3 วัน ผ่าน3 วันต้องดูอีก7 วัน โดยปกติแล้ววันที่7 ถึง 14 จะเป็นช่วงที่อาการแย่ลง 14 วันกำหนดชีวิตมีคนจำนวนมากที่อดทนผ่านขั้นนี้ไม่ได้ พวกเราต้องเตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ เหลียงมู้จ๋า คุณหมอเสี่ย คือว่า ฉันชิมเค้กแล้วนะ ยังอุ่นๆอยู่เลย ฉันก็เลยคิดว่าคนส่งเค้กน่าจะยังไปไม่ไกลอ่ะ ไม่ได้อ่านนิยายนักสืบเสียเปล่านี่ ไม่ นี่ไม่เกี่ยวกับนิยายนักสืบเลย เพราะมีแค่คุณเท่านั้น ที่จะเอาเค้กที่เพิ่งออกจากเตามาส่งให้ฉันที่โรงพยาบาลทันทีอะ ขอโทษนะ ที่วันหยุดออกจะว่างหน่อย เค้กอร่อยมากค่ะรสเหล้ารำเมื่อวานก็เป็นรสช็อกโกแลต วันก่อนหน้าเป็นรสครีมพีชด้วยนี่ รู้ไหมว่าแต่ละค
ฉันได้ชิมอย่างตั้งใจอยู่ตลอด คุณชอบก็ดีแล้ว ชอบมากค่ะ เลิกงานแล้วจะกลับบ้านไหม ยังไม่ได้หรอก ปอดซ้ายของหลิวหลาน พบเนื้องอกไฟบรัสแล้ว ไม่มีวิธีรักษาอย่างอื่นเหรอ ต่อให้มี ก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันควบคุมได้เลียงมู่เจอคุณคงคิดว่าฉันไม่เอาไหนเลยใช่ไหมะเห็นชีวิตที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาขาดอากาศตายไปต่อหน้าต่อตา ฉันรู้สึกจริงๆว่าตัวเองเหมือนคนโง่ไม่เอาไหน คุณว่าทำไมถึงมีคนคิดของอย่างพาราควอดขึ้นมาเหรอคะ มันเป็นยาพิษที่ไม่มียาถอนพิษเลยนะ ถ้าไม่มีมันแล้วก็ คุณหมอเสี่ยผมจะบอกคุณนะ คุณดูปืน มันฆ่าคนได้ แต่มันก็หยุดการเข็นฆ่าได้ถูกไหม เฮโรอีนทำให้คนตายได้ แต่มอร์ฟีนระงับความปวดได้ บนโลกนี้ไม่มีผิดถูกที่แน่นอนหรอกนะ พาราควอสถูกคิดค้นขึ้นมาว่ามันเป็นยากำจัดหญ้าที่ใช้ได้ผลมากที่สุด ต่อมาเพราะคนเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ทำให้มันถูกป้ายสีว่าเป็นยาพิษ บางทีโลกที่ไม่มีพาราควอสจะดียิ่งกว่านี้ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับพวกเราแล้ว บนโลกนี้ไม่มีผิดชอบชั่วดีที่แน่นอนหรอกสิ่งที่พวกเราทำได้ ก็คือเลือกทางที่ถูกต้องในแต่ละครั้ง เพราะงั้นคุณหมอเสี่ยอย่าไปคิดอีกว่าโลกที่ไม่มีพาราควอสจะเป็นยังไงแล้ว เป็นนกกระจอกเทศที่ฉลาด เป็นคนโง่ที่กล้าหาญยังจะดีกว่า คนโง่ที่กล้าหาญแบบนี้คนก่อนมีชื่อว่าดอนกิโคเต้ คุณจำไว้นะ อัศวินผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งล้มเหลวได้ แต่จะถูกโค่นล้มไม่ได้เด็ดขาด หมอที่ยิ่งใหญ่ก็เหมือนกัน หมอที่ยิ่งใหญ่ ฉัน เป็นได้เหรอ ได้แน่นอนอยู่แล้ว ผมบอกใช่คุณก็ใช่ ขอบคุณนะเหลียงมู่เจอ ขอบคุณเค้กของคุณ และคำพูดเมื่อกี้ของคุณด้วย รีบกลับไปทำงานเถอะ อืม ต่อให้ยุ่งแค่ไหน อย่าลืมเกียรติของทหาร รู้ไหม บ๊ายบาย ฉันมีคนไข้คนหนึ่งตอนพ่อของเธอไปรวบรวมเงิน เขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน ตอนนี้อาการของเธอหนักมาก แต่ฉันไม่อยากทิ้งเธอไป แต่ว่าการรักษาต้องใช้เงินเยอะมาก ครอบครัวของเธอ รับอีกไม่ไหวแล้ว เธอช่วยให้นักข่าวมาทำข่าวหน่อยได้ไหม ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันจัดการให้ ขอบคุณนะมีกู เลียงมู่เจอ คุณมีตาอยู่ข้างหลังเหรอ เปล่าค่ะ แต่ฉันหวังว่าจะเป็นคุณ มีอะไรเหรอ พ่อของหลิวหลาน ผมรู้แล้ว ผมเห็นเขาถูกส่งเข้าโรงพยาบาล ก่อนเกิดเรื่อง ฉันบอกเขาว่า ใช้เครื่องเอ็กโมเป็นความหวังสุดท้ายที่หลิวหลานจะรอด เขาถึงได้รีบร้อนออกไปรวบรวมเงิน แต่นึกไม่ถึงเลยว่า เราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้เสี่ยชู หมอที่เป็นหัวหน้าฉัน พวกเขารู้สึกว่าแผนนี้รุนแรงเกินไป อันตรายมาก ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกกับญาติคนไข้เลย แต่ฉันก็ดื้อพูดเอง ฉันยืนยันว่า อาการป่วยของหลิวหลาน พ่อของเธอมีสิทธิ์ที่จะรับรู้และตัดสินใจเต็มร้อย แต่ตอนนี้ ฉันไม่แน่ใจแล้ว ไม่แน่ใจอะไรเหรอ ถ้าเกิด
นการรักษาสร้างแรงกดดันให้ครอบครัวคนไข้มากกว่าผลลัพธ์ ในท้ายที่สุด ฉันควรจะบล็อกความเสี่ยงนั้น ไปโดยตรงเลยไม่ใช่เหรอ หรือว่าตัดสินใจแทนพวกเขาเลย มันอาจไม่กลายเป็นแบบตอนนี้ ผลลัพธ์แบบนี้ อาจเป็นเพราะฉันทำผิดจริง คุณไม่ผิดหรอก เวลา พื้นที่ การเทียบกันของอาวุธ และเป้าหมายในตอนสุดท้าย จะต้องเจอกับตัว และการตัดสินใจถึงจะมีความหมาย ในขณะที่ตัดสินใจ คุณทำได้แค่เชื่อตัวเองในตอนนั้น ต่อให้อนาคตจะเสียใจก็ไม่เป็นไร คุณทำเต็มที่แล้ว คุณไม่ผิดหรอก นี่เป็นสิ่งที่จิตแพทย์พูดกับผม หลังจากปฏิบัติภารกิจแรก ๆ คุณเคยพบจิตแพทย์ด้วยเหรอ ใช่แล้ว ไม่งั้นผมจะปฏิเสธจิตแพทย์ที่คุณหาให้ทำไมเล่า ที่หมอพูดมาก็มีเหตุผลดีนะ แต่ผมก็ยังคิดไม่ตกอยู่ดี หลังจากทำหน้าที่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้ ก็8 ปีแล้ว แต่ผมก็ยังคงนอนไม่หลับอยู่ดีเซี่ยชูผมเข้าใจความรู้สึกนี้นะ แต่สิ่งที่ผมเคยเจอมา ผมไม่อยากให้คุณต้องเจออีก สิ่งที่ผมทำไม่ได้ ก็หวังว่าคุณจะทำได้ เชื่อมั่นตัวเองที่เลือกในตอนนั้น คุณทำเต็มที่แล้ว ไม่ผิดหรอก คุณมีเงินไหมเหลียงมู่เจ๋อ ฮะ เท่าไหร่ก็ได้ให้ฉันยืมก่อนนะ คุณจะสำรองเงินให้ก่อนเหรอ ช่างเถอะฉันจะคิดหาทางออกเอง เซี่ยชู ข้างหลังเป็นรหัส ทำไม ไม่เอาเหรอ งั้นเอาคืน เอา นะเค้กอยู่บนโต๊ะคุณนะ ขอบคุณนะ